ก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆจากสาพัฒน์ทีวีนะครับขอบคุณครับสาพัฒน์ทีวีสวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องปรับอากาศ LG Duo Cool Pro Inverter รุ่น ICL ในรุ่นนี้จะมีด้วยกันถึง 4 ขนาดเริ่มที่ขนาด 8,800 BTU 12,000 BTU 18,000 BTU และสุดท้ายขนาด 24,000 BTU รุ่นที่เราจะมาแนะนำเป็นขนาด 12,000 BTU ที่จะเหมาะกับขนาดห้อง 12 ถึง 16 ตารางเมตรและยังเป็นรุ่นที่ขายดีณตอนนี้ด้วยครับในรุ่นนี้เป็นระบบ Duo Inverter Compressor เป็นการทำงานคอมเพรสเซอร์แบบโรตารี่คู่ช่วยระบายความร้อนและทำความเย็นภายในห้องได้อย่างรวดเร็วอีกทั้งยังประหยัดไฟทนทานและทำงานเงียบอีกด้วยครับในส่วนของคอนเดนเซอร์ของ LG เคลือบด้วยสารโกลฟินวัสดุชั้นดีช่วยป้องกันการสึกกร่อนและการเกิดสนิมพร้อมยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้นตัวบานสวิงปรับอัตโนมัติ 4 ทิศทางที่จะช่วยส่งและกระจายความเย็นได้ทั่วถึงทุกมุมห้องด้านบนจะมีแผ่นกรอง P-Filter ที่จะช่วยดักจับฝุ่นขนาดใหญ่ป้องกันฝุ่นเข้าเครื่องเพื่อให้อากาศที่บริสุทธิ์มาพร้อมแผ่นกรอง Fine Dust Filter ช่วยดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กระดับ PM 2.5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพให้อากาศภายในห้องสะอาดบริสุทธิ์ทุกครั้งที่ใช้งานมาพร้อมระบบ Auto Cleaning เป็นการไล่ความชื้นอัตโนมัติช่วยให้ด้านในไม่มีแหล่งสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรียในส่วนของแผงวงจร PCB ที่ทนไฟตกและไฟกระชากได้อย่างดีสามารถใช้งานต่อเนื่องไม่มีสะดุดและยังมาพร้อมกับการรับประกันคอมเพรสเซอร์ 10 ปีในส่วนของแผงบอร์ดแผงคอยร้อนแผงคอยเย็นรับประกันนานถึง 3 ปีเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำ Air LGทำไมเราต้องเลือกซื้อแอร์กับสาพัฒน์ทีวีเพราะเรามีบริการก่อนขายและหลังการขายถ้าหากลูกค้ามีปัญหาเรื่องใช้ไฟฟ้าหรือติดปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานสาพัฒน์ทีวีพร้อมให้คำแนะนำและพร้อมดูแลลูกค้าหลังการขายแน่นอนครับสำหรับวันนี้ See you again next time สวัสดีครับ